ำบากใจเท่าไรจะสู้ทนได้แต่หวังสักวันเรื่องราวที่สับสนลมจะพัดพาผ่านไปขอแค่รู้หากเธอมีทุกข์ร้อนขอแค่รู้ยังคิดถึงกันนานเท่าไรจะรอก็คงมีสักวันรักของเราต้องเป็นจริงในความเกลียดชังที่ยังลุกโชนฉันจะยังรักเธอเสมอในความบาดหมางที่เราได้พบเจอจะหยุดไว้ด้วยรักฉันยังหวังสักวันความรักเธอคงเปลี่ยนแปลงเรื่องราวที่ร้อนใจไม่ให้มีเส้นขนานที่ห่างไกลสองหัวใจได้พบกันในความเกลียดชังที่ยังลุกโชนฉันจะยังรักเธอเสมอในความบาดหมางที่เราได้พบเจอพระพุทธป้าพระพุทธป้าคุณอาปัดฆ่าตัวตายแล้วเส้นข้อมือตัวเองเหรอ เจ้าค่ะหวาดเสียวใจคอฉันช่างเด็ดเดียวจริงๆนะเจ้าค่ะแค่กินยาตายก็ยังพอว่านี่ถึงขนาดเชือดเนื้อเถือหนังตัวเองอะต่อให้ชาติหน้าอิมยังไม่กล้าทำเลยเจ้าค่ะคุณพระคุณเจ้าช่วยเธอทำได้ยังไงเนี่ยเพราะเธอรักนานามาก จนไม่อาจมีชีวิตอยู่ได้ถ้าหากขาดนาไงครับในความเกลียดชังที่ไม่ต้องไม่เป็นก็เขียนที่บ้านวันที่ 23 ธันวาคม 2504
นานาและพี่ตะวันคงแปลกใจที่ได้รับจดหมายจากผมพร้อมกันทั้งสองคน แทนที่จะเป็นคนรักฉบับ เหตุเพราะเรื่องที่ผมจะพูดนานากับพี่ตะวันมีส่วนเกี่ยวข้องร่วมกันเลยเขียนเสร็จทีเดียว เท่าไรจะสู้ทนได้แต่หวังสักวันเรื่องราวที่ ผมไม่แน่ใจว่าข่าวลือเรื่องนานากับพี่ตะวันจะแต่งงานกันนั้นเป็นความจริงเพียงใด แต่ขอบอกว่าผมออกจะเชื่อ ทั้งที่ไม่ต้องการให้มันเป็นจริงอย่างนั้น เธอมีทุกร้อน แต่จะอย่างไรก็ตาม ผมไม่สนับสนุนเรื่องนี้อย่างเด็ดขาด รวมทั้งจะตั้งตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อความคิดนี้ของนานาและพี่ตะวันด้วย จะรอก็คงมี เพราะผมสงสารภรรยาโดยชอบธรรมของน้า เธอยังไม่ได้หย่าจากน้า และยังรักน้าอยู่อย่างฝังจิตฝังใจ ในความเกลียดชังที่ยังลุกโชนฉันจะยังรักเธอเสมอ พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ แต่ยังต้องอยู่โรงพยาบาลอีกหลายวัน ค่ะ เดี๋ยวรบกวนเชิญขอเรื่องห้องได้เลยนะคะ ว่าจะใช้ห้องธรรมดาหรือห้องพิเศษ เดี๋ยวรบกวนเชิญด้านนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ไปช่วยคุณพี่ปรุงดูห้องแล้วไม่ติดโถแม่ปัด นางลูกชั่ว มันทำเรื่องอับอายขายหน้าให้ตระกูลตลอดเวลา ดูช่างมันอยากตายโหงซะจริงๆเลย กลับกันมาแค่2 คน แกจะชี้ว่าปู่กับพ่อกับแม่ของแกเนี่ยให้ท้ายนานากับพี่ตะวันของแกให้ไปสมรักที่อเมริกา แล้วก็ทิ้งนายปัดอยู่ทั้งนี้คนเดียวเนี่ยไม่ได้นะเจ้าทันนะก็2 คนนะเขารักกันน่ะแล้วก็จะให้ปู่ให้พ่อให้แม่แกไปขวางทางเขาได้ยังไงอ่ะก็ในเมื่อรู้อยู่แล้วว่านาของแกกับแม่ปัดอะไรน่ะชาตินี้ทั้งชาติไม่มีทางร่วมชีวิตกันได้ อ้าว รถมาแล้วค่ะ